านนิสสันมาร์ชเราขอเปลี่ยนบรรยากาศเป็นคาราวาน3 ล้อกันเลยดีกว่าเพราะตอนนี้เราจะไปเยี่ยมชมป่าชายเลนผืนใหญ่กว่า 6,000 ไร่ที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของชาวระยองฮีกันค่ะเมื่อเดินตามสะพานไม้ที่ทอดยาวไปเรื่อยๆเราก็จะพบกับทุ่งโปร่งทองพันไม้ป่าชายเลนอีกชนิดหนึ่งที่มีความงดงามเพราะสีของใบสะท้อนแสงแดดเป็นสีทองอลามตาและตรงจุดนี้เองเราก็ได้อนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้ไว้ด้วยการเก็บขยะกันคนละไม้คนละมือก็เรามาเที่ยวกันด้วยใจอนุรักษ์นี่คะหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมที่ทุ่งโป่งทองแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแวะไปทานอาหารกันที่หาดเจ้าหลาวแล้วก็ทำกิจกรรมกันต่อตามไปชมกันเลยครับและตอนนี้คาราวานนิสสันมาร์ชก็มุ่งหน้าสู่หาดเจ้าหลาวเพื่อรับประทานอาหารอร่อยๆหลังจากอิ่มท้องแล้วเราก็เริ่มย่อยอาหารด้วยกิจกรรมสนุกๆเพื่อสร้างจิตสำนึกในการประหยัดน้ำมันและทรัพยากรโลกงานนี้ขอเชียร์สุดใจขาดดิ้นเลยค่ะกิจกรรมเชิญอนุรักษ์ปล่อยปูกันที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนไปกับคาราวานนิสสันมาร์ชจะเป็นอย่างไรเชิญชมได้เลยค่ะก็แอบเห็นซ้อมก่อนเข้าคิวอยู่ตั้งนานถึงได้พูดคล่องขนาดเนี้ยสมกับความตั้งใจจริงๆค่ะจุดหมายต่อไปของเราคือศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติชายฝั่งทะเลและพัฒนาขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยล่ะค่ะก่อนอำลาอ่าวคุ้งกระเบนแห่งนี้สาวสวยหนุ่มหล่อของเราก็ขอปล่อยปูกลับคืนสู่ทะเลค่ะจากทำกิจกรรมเชิงอนุรักษ์กันแล้วเราจะไปที่พักโรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทจังหวัดจันทบุรีบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเชิญตามเลยครับ
และเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศปาร์ตี้ไนท์ในค่ำคืนนี้คงหนีไม่พ้นคอนเซปต์แบบทะเลงานนี้อาหารอร่อยๆก็มีให้เลือกหม่ำเพียบเลยพิธีกรคู่หูคู่ฮาบนเวทีก็สร้างสีสันและรอยยิ้มได้ตลอดคืนเลยค่ะ งานเนี้ยเหล่าคาราวานของเราต่างหอบของรางวัลกลับบ้านกันทั่วหน้ารับรองได้ว่าสนุกสนานแบบนี้ต้องหลับฝันดีจนถึงเช้าแน่ๆเลยสำหรับนิสสันมาร์ชพาท่องเที่ยวทั่วไทยด้วยใจอนุรักษ์วันนี้ก็จบลงที่โรงแรมมณีจันทร์ส่วนพรุ่งนี้จะไปไหนกันต่อต้องติดตามค่ะกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นในครั้งนี้เกิดจากบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดที่เชิญชวนชาวนิสสันมาร์ชขับรถท่องเที่ยวเชิงนิเวศและทำกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติโดยคาราวาน7เส้นทางครอบคลุม5ภูมิภาคทั่วไทยเพื่อร่วมพิสูจน์สมรรถนะเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรแถมประหยัดน้ำมันเป็นเลิศทีนี้เราไปฟังเหตุผลดีๆที่ใครๆต่างเลือกใช้นิสสันมาร์ชกันดีกว่าค่ะตอนแรกเนี่ยที่บ้านใช้นิสสันลีโออยู่ค่ะแต่ว่าก็คือ7ปีแล้วพี่ชายจะเอาไปใช้ต่างจังหวัดนะคะก็เลยเปลี่ยนมาใช้นิสสันมาร์ชเนื่องจากว่าประหยัดนะคะแล้วก็ราคาถูกอีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดน้ำมันอย่างมากเพราะว่าอินต้องใช้เดินทางไปทำงานเนี่ยไกลนะคะก็คันนี้ช่วยได้เยอะค่ะเซฟน้ำมันเซฟกระตังได้เยอะเลยค่ะนิสสันมาร์ชคล่องตัวสะดวกสบายค่ะประหยัดน้ำมันแล้วก็เก็บตังค์ไปเที่ยวได้เยอะเลยค่ะจุดนี้นะครับผมต้องบอกว่าผมเติมไป 1,200 บาทนะครับด้วยแก๊สโซฮอล์91แล้วมาเนี่ยน้ำมันผมยังไม่ถึงครึ่งถังเลยนะครับหมดไปนี่เรียกว่าประทับใจมากขับไปประมาณ314 กิโลเมตรแล้วนะครับคนรุ่นใหม่ที่มีเหตุผลจะต้องเลือกนิสสันมาร์ชนะครับก็คือเรื่องของการที่เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับและนอกจากนั้นแล้วยังเป็นรถที่มีราคาที่สามารถเป็นเจ้าของได้นะฮะแล้วก็ให้เป็นรถที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็สามารถตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีครับผม